ฉลองกับแฟนมาเคยเจอผีป่ะฮาโลวีนไม่มีแฟนไงเต้าอยู่ตรงนี้แหละวันนี้มีแต่คนโสดหมดเลยเนาะอย่าเข้ามาเลยอย่าเข้ามานะจีโน่จะลุกไม่ขึ้นเพื่อผู้ชายเราสู้เสมอจำไว้สาวๆสู้ไว้เพื่อนช่างมันไว้ก่อนเอาผู้ไว้ก่อนเพราะว่ายังไงเพื่อนมันก็อยู่กับเราผู้ชายก่อน number one แล้วเดี๋ยวเพื่อนค่อยแบบว่ากันนะมึงวันตอนนี้กูอกหักอะไรเงี้ยรู้ไหมคะว่าวันนี้เรามาทำอะไรกันเอาจริงๆนะผมค่อนข้างไม่รู้เลยรู้แค่ว่าฟิลแฟนวันนี้มาฟิลแฟนแน่นอนแล้วเราเคยมีประสบการณ์สองสาวมาลุมจีบไหมเอาจริงๆครับผมมีปมด้อยในเรื่องของความรักมากครับพูดแล้วจะร้องไห้เหมือนปมในใจผมฮะโกหกตกมาลงงั้นไปรอเลยครับ จริงๆผมไม่ค่อยมีคนมาจีบเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะไปจีบเขาแล้วเป็นประเภทที่แบบจีบไม่ติดด้วยน่าเศร้ามากเนาะแล้วคนแบบไหนที่เราแบบเห็นแล้วจะชอบเลยคนแบบไหนที่เห็นแล้วจะชอบเลยตาสละอีครับมวยครับฝากอะไรถึงสองสาวไหมก็อาจจะไม่ใช่แฟนที่ดีที่สุดแต่คงเป็นแฟนที่สนุกที่สุดได้ครับวันนี้เราอยู่ไหนเราอยู่ที่พรหมลิขิตแบดมินตันค่ะเพราะว่าเราจะมาเจอพรหมลิขิตเนื้อคู่ของเราวันนี้แบบว่าชูก้าลูนอันนี้เป็นไรโกมุโนเป็นลูฟี่ฮะฉันจะเป็นราชาแห่งโจรสลัดไฮแม่มดน้อยนี่เราต้องอินคาแรคเตอร์ไงแบบลูฟี่อ่ะเพราะว่าตอนนี้มันอยู่ในเทศกาลฮาโลวีนฮาโลใจเราก็ต้องแต่งตัวนิดนึงนี่ก็คงคอนเซปต์งานผิวเข้าได้นะคะโปรดักต์ผิวเข้าได้นะคะงานเวก็เข้าได้นะคะนี่ผู้ชายเรารออยู่ตรงเนี้ยเขายืนยิ้มแห้งรอมากเลยไม่ครับคือยืนดูว่ามึงทำอะไรกันอยู่วันนี้จะมีคนมาจีบ2 คนซึ่งเพี้ยนครับไม่พอกลับแล้วไม่เธอก็ไม่ดีกว่าฉันเพราะเธอเป็นอะไรเพราะเธอเป็นแดคูล่าเธอเข้าตีมเราแล้วชูก้าลูนเธอเป็นคนที่จริงจีโน่เป็นคนสอนคอยทำนะชูก้าลูนนะแล้วฉันก็เลยไปถามมินว่ามึงเคยดูเปล่าอะไรอย่างงี้แต่อันนี้เคยดูหมดเลยเคยดูหมดเลยชูก้าลูนปกติไปฮาโลวีนไปฉลองกับแฟนบ้างไหมไม่เลยครับไม่ค่อยไปกับแฟนครับหรอนี่ไปฉลองกับแฟนมาเคยเจอผีป่ะฮาโลวีนกูไม่มีแฟนไงเต้าอยู่ตรงนี้แหละวันนี้มีแต่คนโสดหมดเลยเนาะเราเข้าไปข้างในกันดีกว่าเดี๋ยวจะพาไปดูผีผ้าเฮ้ยผีเยอะเหรอผีเยอะนี่ไงนี่ไงตอนนี้เราจะมาเล่นเกมกันค่ะชื่อเกมว่าคุณผีที่รักเราจะมาดูกันว่าสองสาวใครจะปกป้องคุณผีที่รักของเราได้ดีกว่ากัน แล้ววันนี้เรามีเจ้าผีร้ายคือ Special Guest ของเราเปิดตัวเลยค่ะแนะนำตัวผีร้ายค่ะคุณกายอย่าแรงนะโอเคอย่าเล่นแรงจับเวลาในการเล่นสองสาวจะต้องป้องกันคุณจีโน่ห้ามให้ผีร้ายไปกระแทกจนล้มปกป้องอย่าเข้ามานะอย่านะนี่นะยืนก็ได้ยืนบ่ได้เข้ามาทีเอากูไม่ลงหรอกพี่น่าแล้วแหละจะลุกไม่ขึ้นก็ไม่ได้นี่แน่เธอ
เราปกป้องแทบตาย ไม่ได้ฆ่าอะไร อันนี้กดอยู่ตอนท้าย ขอบคุณคุณกายมาก ขอบคุณคุณกายค่ะ ไปเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกัน ในช่วงท้อต่อไป มาทำความรู้จักกับจีโน่มากกว่านี้ ว้า อุ้ย มา หลังจากเล่นเสร็จแล้วต้องมาพูดคุยกันหน่อยนะจ๊ะพ่อหนุ่มดักรา เอาจริงผมไม่เคยรู้สึกดีอะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะ เฮ้ยทำไมเขินนะปกติเธอไม่ เขินจริงๆวัน เล นี้ ย เขินจริงๆเพราะปกติอะอยู่ในช่องนะ เวลาไปถ่ายคลิปไม่มีแต่ผู้ชาย ไม่เคยมีผู้หญิงแอลหรอนี่ผู้หญิงแอลแล้วนะ แอลอยู่ ไม่กล้ามองแล้วนะไม่กล้ามองแล้วนะ เห็นบอกว่าชอบผู้หญิงตาสระอิใช่ไหม ครับ นี่อะไรเราก็ อันนี้ตาปือไปนอนไหมเรา ถ้าใครยิ้มก็ต้องเป็นตาสระอีหมดปะ ไหนลองยิ้มนี่ครับตายครับตาย ทำไมอ่ะ ฮะ ไม่กล้ามองพี่บอย ผมเขิน แพ้ขาวหมวยใช่ไหม ครับ แล้วความโรแมนติกเป็นยังไง มีการแบบเป็น ไม่ การ เล สร้าย งซีนไหม ช่วงแรก เซอร์ไพรส์ ช่วงแรกช่วงมัดใจแล้วมัน ตอนนี้ไม่ทำแล้ว ไม่ใช่ไม่ทำแต่ว่าจะชอบทำในสิ่งที่รู้สึกมากกว่า จะไม่สร้างซีนเวอร์ ใช่เวลาไปต่างประเทศหรือว่าไปอะไรอย่างเงี้ยถ้าเรารู้สึกว่าในทริปนั้นมันไม่มีของอะไรหรือว่าที่เหมาะกับเขาอะเราก็ไม่ได้ซื้อมาฝากอะไรอย่างนี้นะ คือเน้นซื้อสิ่งที่ชอบจริง ใช่ ๆไม่ ถ้าเราเห็นว่า แค่ซื้อแบบว่า อันนี้ใช่เลยเหมาะกับเธอโอเคซื้อ คบมานานยังคะ 6 ปี หูนานมาก 6 ปี รู้จักกันได้ยังไงอ่ะสองคนเนี้ย เขาเป็นนางเอก อุ๊ย เราไปเป็นเอกต้า เฮ้ย จริงเหรอ จริง เฮ้ย เรื่องอะไรละครเรื่องอะไร ตอนนั้นมันเป็นหนังของที่ไทยทำร่วมกับพม่า อ๋อ เป็นหนังเรื่องแรกของแคร์ด้วยมั้งที่แคร์เล่นแล้วทีเนี้ยพี่ชายของเราก็แบบไปแสดงเป็นฝั่งตัวโกง มันมีบทหนึ่งขาดคน เป็นหนังแบบยุคปัจจุบัน ยุคปัจจุบัน โอเค ที่แบบเป็นพระเอกมาเฟียนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้แคร์ก็ป่วยในหนังนะป่วย อ๋อ แล้วเราก็แบบไปเป็นคุณหมอไปวิเคราะห์ ดูแล ไข้ เขา ไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เริ่มรู้จักกันตั้งแต่วันนั้น อันนี้ถามเมื่อกี้ใช่ไหมกลัว เพราะว่าเลข 6 แล้วอ่ะ พอวันหนึ่งจะเข้าเลข 7อ่ะ กลัวไหมอาถรรพ์เลข 7 ไม่เลย แต่เป็นคนที่เริ่มมาเชื่อเรื่องแบบมูเรื่องดวงอะไรอย่างงี้นะแต่ว่าในเรื่องของอาถรรพ์เลข 7 เกี่ยวกับความรักอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เชื่อสุดท้ายมันก็อยู่ที่เราทำ เห็นว่าเคยจะพยายามแบบจะไม่สานความสัมพันธ์นี้ต่อหลายครั้งแล้วมันเกิดจากอะไรอ่ะ ตอนช่วงจีบใหม่ๆ มันถึงจุดที่แบบคุยกันตรงๆเลยว่าเธอเราติดเธอเกินไปและงานเราเสีย เหรอ ใช่ หมายถึงว่าอยากเจอเขาตลอดจนไม่ทำงาน ใช่แล้วมันงานเราเสีย เหมือนกันไม่ได้อุ้ยแต่เราดีใจนะ เราเป็นผู้หญิงอะเราจะแบบโอ๊ยข้างรัก ต่อไป รักฉัน แล้ว มาก แต่เขาอะชอบการเทคของเรานะช่วงเวลานั้นนะ ที่แบบตัวติดกันตลอดเวลา ที่ตัวติดกันตลอดที่แบบเราเทคแคร์ดูแลไปส่งนู่นนั่นเราบอกว่าเราต้องลดการติดเธอลงแล้ว ไม่งั้นเราจะแบบเสี แล้ ยว การ ไม่งั้นเราจะเสียการเสียงาน อุ้ย เออ น่ารั ล ก ดการติดเธอลง มันก็เป็นช่วงที่แบบเราก็ต้องเลือกและเขาพอเขาได้ยินแบบนั้นเขาก็เสียใจในช่ เสี วย งเว ใจ ลา ดี นั้น เป็นเราก็น้อยใจนะถ้าเกิดสมมติแฟนเราบอกว่าแบบจะมาหาน้อยลงเพราะต้องทำงานหรือ ใช่ จะอะไรอย่างเงี้ย ใช่ เพราะว่ามันมาอย่างเงี้ยตั้งแต่ต้นแล้วมันคือลดลงไง ใช่ เราก็จะแบบ ใช่ อุ๊ยไม่รักเราเหมือนเดิมหรอหรือเกิดอะไรขึ้นแล้วก็คือปรับตัวกันได้ ใช่แล้วพอเคลียร์แล้วก็เราทำให้เขาเห็น เราต้องบอกเป้าหมายของเขาผมจะเป็นแบบถ้าคุยอะไรจะเอาเป้าหมายมาคุยก่อนว่าที่เราจะทำเพราะแบบนี้นะ ที่เราจะได้งานหรือว่าที่งานเราจะดีขึ้น ก็เพราะ อย่างนี้ แบบนี้1 2 3 แล้วอย่างนี้ก่อนที่จะคบกับแพนเนี่ยเคยมีประสบการณ์ความรักที่แบบแย่สุดๆอกหักที่สุดไหม ไปอกหักที่เมกา เมกาบางนาเปล่า ไม่ใช่เมกาบางนาไอ้ลูฟี่นี่ปล่อยหมัดยางยืดใส่เลย โกโมโน ไปอกหักที่อเมริกา เพราะว่าจริงๆมันเริ่มจากที่ไทย มันเป็นช่วงเวลาที่เราก็ซ่ากับความรักมาเยอะ ก็คือเป็นคนไม่ดีมาก่อนนั่นแหละ แล้วมันถึงเวลาที่แบบเฮ้ยกูเจอคนเนี้ยแม่งแบบกูอยากหยุดที่คนนี้ละคนนี้คือสุดแล้วสู่เอ้ย คือแบบเราจะทุ่มเททุกอย่างในชีวิตที่เรามี อ่าฮะ เพื่อเธออะไรอย่าง ทุ เงี้ ก ย อย่างที่เรา ทุก มี อย่างทั้งชีวิตและหัวใจ ใช่ โอเค พาไปทำบอกวีซ่าไปนู่นนี่นั่น หรอ เพื่อเตรียม ขนาดนั้นเลยเหรอ เพื่อเตรียมไปเจอกับญาติๆที่อเมริกาด้วยกัน พอปุ๊บเดือนที่ 1แม่งไม่ค่อยตอบละเดือนที่2แม่งเริ่มเงียบๆแปลกๆทีนี้ไอ้เราก็ว้าวุ่นเลยทีนี้อยู่ทั้งคนแล้วอยู่คนเดียวแบบเหงาอยู่กับญาติอยู่กับหลานๆอะไรเงี้ย เช็คมือถือแล้วก็นิ่ง เช็คมือนิ่งไอ้เหี้ยนี่มือถือหรือที่ทับกระดาษวะเนี่ย แม่งบางทีแล้วอ่านแล้วก็ไม่ตอบอะไรเงี้ยถามตรงๆเป็นคนสายตรงๆอยู่แล้ว มีคนอื่นหรือเปล่า
ทำอย่างนี้เลยเหรอ เอาไม่ถามว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนเหรอ ไม่เขาบอกว่าใช่ เขาก็บอกว่าใช่ ใช่เขาบอกว่าใช่ เอ้ยก็ถือว่าดีนะ ไม่ดี ไม่ก็ดีว่าแบบพูดตรงๆนะไม่อ้อม ใช่ อืม เขาก็พูดตรงๆกับเรามา อ่า แต่ตอนนั้นแบบโอ้โหแบบพังทลาย โอ้เข้าใจ ปึ้ง เล มาย ปุ๊บ เขา มันชาไปหมดเลย ยิ่งกว่าชาแบบ กาแฟเลย ชากาแฟ ไอ้ลูฟี่ไปหาอูซบตรงนั้นไปให้อูซบไป แล้วทีนี้พอปุ๊บสิ่งแรกที่ทำคืออะไรรู้ป่ะมาเปิดเพลงที่กลางบ้านหน้าห้องรับแขก เพลงอะไรอ่ะ เพลงห้องนอนเดี๋ยวไป มัน หา เป็นเพลง ฟัง คนอกหักเหรอ ใช่มันเป็นเพลงที่เราอินในตอนนั้น แล้วแบบ อ๋อ ทุกอย่างในเพลงมันคือเรื่องของเราอะ ร้องไห้ไหมคะ ร้องไห้ครับ ร้องไห้มากแล้วก็ตอนนั้นมันเป็นชุดอยู่บ้าน เราไม่ได้แบบออกไปไหนเป็นบ็อกเซอร์เสื้อกล้าม แล้วก็เดินออกนอกบ้านไปเลย เดินออกนอกบ้านแล้วแบบ ตอนนั้นมัน ชอบ มันเป็นวินเทอร์อะ หนาวด้ว หิ ย มะตกอะ เข้าใจเคยอกหักแล้วทำอะไรแบบนี้เหมือน เออ ตอน หิ นั้น มะ คือ ต ร่าง ก กายไม่รู้สึก มันไม่รู้สึกอะไรเลยจริง ๆไม่รู้สึกอะไรแล้วมึงกูก็เคย เออ แบบว่าอกหักเว้ย เออ เป็นอะไรไม่รู้อยากเป็นนางเอก MV เห็นฝนตก มันคือโมเมนต์ของกู มึงกูเปิดประตูปึ้ง เปิดเพลง Because of you แคลรี่คลาร์กสันแล้วก็แล้วก็ อ นั่ อง กไปยืนร้องไห้ ออกไปยืนร้องไห้เพื่ออะไรแล้วสักพักก็แบบกูทำอะไรวะ คนมันจะมีเซนส์นะ มัน ว่า จะแบบ มี มันจะรู้สึกอะว่าแบบเขาต้องมีคนอื่นแหละอะไรอย่างเงี้ย แล้วของเราอะ มีเหมือนกันมีเหมือนกัน เล่าให้ฟังสิ อยากรู้ คิดแสบ เราก็รู้แหละว่าเขาน่าจะแบบน่าจะเป็นคนนี้หรือน่าจะอะไรอย่างนี้แปลกๆแล้ว มันแปลกยังไง เขาจะแบบพูดคุยกับเราไม่เหมือนเดิมทีเราไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยพูดแล้วขอน้ำตาขอทิชชู่หน่อยได้ไหมคะน้ำตาจะไหลอะไรอย่างเงี้ย อุ๊ย เราเล่นแล้วเราก็รู้สึกสงสัยแล้วคิดว่าเซนส์มันก็จะแบบบอกอะว่าแบบน่าจะคนนี้แหละ น่าจะคนนี้แหละ ต้องบอกไว้เลยว่า ต้องโชะเลย โชว์ เพราะว่า ใช่ ไม่ได้นะคะ สอนผู้หญิงนะคะ เราต้องรักตัวเองมากๆนะคะ ฝากน้องๆที่ดูนะคะ ใช่ ฟังไว้นะพวกมึงอะทีมงานนะ อ่า ไปนอกใจใคร อย่า นะ เจ้าชู้นะ เออ อ่ะได้ข่าวว่าเธอเป็นคนที่ห่วงมากใช่ไหมเธอห่วงแฟ อ้าวเธอเป็นสายหึงหวงเหรอ ใช่ครับหึงหวง เวลาแบบเล่นเลิฟ หึงหวง ซี ที่ น แต่ดีขึ้นเยอะ ใครเล่นเลิฟซีนไม่ได้เลยเหรอ จับมือกับคนใน อุ๊ย ฉากใน ได้ กอง ได้ ม่ ได้ หอมแก้มได้ไหม แต่ไม่ ได้แต่ไม่ดู เอาจริงๆเราก็ไม่ค่อยอยากเห็นแฟนเราไปจูบอะไรนู่นนี่นั่น แต่มันมีคลิปหนึ่งอะในช่องคุณอะ ใช่ใช่ ที่โดนบังคับให้ดูแค่เลิฟซีน โอ้โหแล้ว ทำไมร้องไห้เหรอ ฮะ เธอร้องไห้ห ไม่ได้ร้องไห้มันคือทีมงานมันปั่น เดือด มันคัดเฉพาะ ซีน ช็อตซีนจูบ เดือด ในทุกคนน่ะแล้วมีพี่คนหนึ่งจำชื่อไม่ได้แม่งจุ๊บเหมือนกูเลย จริงเหรอ มันจะมีแบบ จังหวะเหรอ จังหวะเนี่ยเขาทำอย่างเงี้ยเดี๋ยว เนี่ย ทำให้ดู ทำยังไง เดี๋ยวทำให้ดู ว้ายแล้วหันมาทางนี้เลย มันเป็นฟิลจูบๆหอมๆแรงอ่ะ แบบจุ๊บจุ๊บ แบบจูบเล่น อันนี้ห่วงกว่าจูบอีกแล้ว เพราะว่ามันมีความอินทิเมตกว่าใช่ไหม เหมือน มัน ของ ไปมัน แต่เราก็แบบไม่ได้ไปอะไร ทะเลาะ ข กั นาน ด ไหม นั้นไม่ ก็เข้าใจว่าเป็นงาน ใช่ เรื่องงานค่ะ คุณจีโน่อัปเดตเรื่องงานหน่อย ตอนนี้ตอนนี้ก็มี 2 พาร์ทหลักๆ ก็คือพาร์ทที่ทำธุรกิจกับพาร์ทที่เป็นคอนเทนต์ คอนเทนต์ก็จะอยู่ในทุกๆแพลตฟอร์มเลยก็ช่อง The Snack คอนเทนต์ก็จะแตกต่างกันออกไป พาร์ทที่เป็นธุรกิจก็จะมีร้านบาร์เป็นบาร์ค็อกเทลเป็นบาร์ลับ ใช่เดี๋ยวบอกพาไป คือแบบว่าเป็นคนเฮฮาหน้ากล้องเงี้ย แต่เวลาทำงานจริงๆอ่ะ เครียดมาก เที่ยว เครียดเป็นคน อ๋อได้ยิน เป็นคน ว่าเครียดมาก เครียดเมื่อก่อนจะเป็นคนที่พอคิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งมันจะสวิชไปอีกแบบหนึ่งอะยากแต่เดี๋ยวนี้มันปรับและดีขึ้นเรื่อย อยากได้แง่คิดในการเป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกเรายูทูบเบอร์ นี่ช่องใหม่ ช่องใหม่ ไฟกระ ช่อง พริ เด็ บ กน้อยอย่างเรา ทุนหมดแล้วเนี่ย ขอแรงบันดาลใจหน่อยสิ ๆ เอาเป็นว่าเราสนใจอะไรนะช่วงเวลานั้น เราลุยเราทำ สนใจเรื่องผู้ชายกับเงิน ก็เลยทำรายการ ก็ นี้ขึ้นมา ทำเรื่องนั้น ใช่ ก็ลุยแล้ว ใช่ เวลาออกมาทำงานอ่ะ มันจะไม่เหมือนทำงาน มันจะสนุก อย่างตอนนี้เราอินฟุตบอล อินตีกอล์ฟในคอนเทนต์ เราก็จะไปถ่ายคลิปฟุตบอล ในสิ่งที่เรา ตีกอล์ฟ อิน อะไรอย่างเงี้ย มันเลยทำให้ในทุกวันที่เราไปออกกองหรือไปถ่าย เราก็แฮปปี้ มันเหมือนแบบไปพักผ่อน แล้วงี้ไม่กลัวหรอว่าแบบคนจะแบบว่าอ้าวเขาไม่ได้อินกับเรา กับในกิจกรรมที่เราทำอะไรเงี้ย เราเคยแล้วครับ เคยทำตามสิ่งที่คนอื่นอิน อ่า แต่สุดท้าย เราไม่ พอ แฮปปี้ เขาก็ไม่ได้อินด้วยในสิ่งที่เราทำ อ่า ตัวเราแม่งโลกพังทลาย เราเคยหายต้องหนีไปอยู่อเมริกา เนี่ยเมื่อประมาณปี2 ปีที่ผ่านมา อ๋อช่วงที่ยู ช่วง หลังโควิด ช่วง ปะ ก่อนโควิด แล้วอย่างนี้ดึงตัวเองกลับมายังไงหลังจากที่ผ่านใน คุยกับ ช่วง ฝรั่งครับ
ฝรั่งที่เป็นผลไม้ ใช่ว่าเอ้ย อร่อยไหม เธอมีเม็ดเยอะไหมหรือว่าอะไร วิตามินซีสูง เล่าปัญหาให้เขาฟังว่าฉันไม่มีความภูมิใจในตัวเองเลยอะไรเงี้ยเขาแนะนำมาว่าคุณต้องเก็ตในเรื่องนี้ให้ได้ว่า คุณมีอะไรที่คุณต้องรับผิดชอบบ้างคุณมีชีวิตของคุณที่ต้องรับผิดชอบคุณมีครอบครัวของคุณที่ต้องรับผิดชอบ ภาระอะไร ต่างๆ responsibility ใช่อย่างฉันก็มีครอบครัวที่ฉันต้องรับผิดชอบ มันเลยทำให้เนี่ยแหละคือพลังของแล้วคุณต้องรับผิดชอบมันให้ได้มันคือความเติบโตไปข้างหน้าของลูกผู้ชายอย่างเรา คนลุกเลย มันก็เลยทำให้กูมีพลัง มี กูเต็ม พลัง เปี่ยมแล้วเป็นแบบที่เราคิดไว้เมื่อ3ปีที่แล้ว5ปีที่แล้วเลยนี่หว่าในวันนี้อะไรเงี้ยมันก็เลยเปลี่ยนมุมมองแล้วมันทำให้แบบเราคิดได้ดีขึ้น สุดยอดเลย เราจะมาทายใจคุณจีโน่จีใจกันนะคะ โอเคข้อแรกค่ะความฝันสูงสุดของคุณจีโน่ที่อยากทำคืออะไร 1. ไปอวกาศ 2. อยากเป็นมาเฟีย โอ้โห ตอบให้ชี ตอบให้ฉีก รู้สึกว่าเขาต้องมีความฝัน เป็น พระ มา แบบ เฟีย ดูหนังดูการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องอินกันบ้างแหละ แล้วก็แบบถ้าเกิดเราเป็นแบบมาเฟียแบบก็ดูเท่ดีอาจจะเป็นแนวแบบไม่ใช่แบบไปทำอะไรทำร้ายคนจริงๆนะแต่แบบรู้สึกว่า แก๊งสเตอร์ มีบารมี มีบารมีแบบเท่ๆอะไรอย่างเงี้ยแบบแนวการ์ กำนัน ตูน นก การ์ตูน เป็นกำนันนกหน่อย กำนันนก ทำไมพี่มินถึงตอบ A ค่ะ เพราะว่ามันดูมีโอกาสเป็นไปได้ที่สุด เพราะว่ามันมีทัวร์อวกาศ เป็นความฝันไง แต่ก็ไม่แน่นะ เฉลยคือ กำนันนกจ้าอุ้ย เย้ อยากไปอวกาศครับอยากไปอวกาศ เหตุผลคือได้รับคำชมจากครูตอนป .3 ว่าเราท่องพุธศุกร์โลกอังคารพฤหัสเสาร์เวียนนั้นได้จุลพลูโตได้ เราเรียงดาวได้ ใช่ แล้วแบบเป็นคนเดียวในห้องนั้นในโรงเรียนด้วยซ้ำมั้งตอนนั้นในแบบเป็นประวัติศาสตร์ของโรงเรียน ตอนนี้ยังจำได้ไหม ก็จำได้เท่านั้น ก่อนที่จีโน่จะเชียร์ทีมแมนยูจีโน่เคยจะเชียร์ทีมไหนมาก่อน ข้อ A ลิเวอร์พูลข้อ B เชลซี อันนี้ B คืออะไรนะ เชลซี B คือเชลซี บีเหมือนกัน โอเค บีเพราะว่าเราเชียร์เชลซี เพราะฉะนั้นต้องเชียร์เชลซี แต่ว่าตอนแรกก็คิดว่าลิเวอร์พูลหรือเปล่า เพราะคนไทยยอดนิยมมีแต่แมนยูลิเวอร์พูล แต่ว่ามันจะมาลิเวอร์พูลแล้วมาแมนยูไม่ได้ แล้วเชลซีเนี่ย ก็เป็นทีมที่ดี แต่ช่วงเนี้ยกากหน่อย ตั้งแต่มีโพเชตติโน่เนี่ย โอ้โห พี่ใจเย็นดิ อีกนิดจะตกชั้นแล้วเนี่ย เนี่ยแต่ละคนเนี่ยโอ้ แม ย นยูไม่ตาม เครียด เรารู้เรื่องบ้างไหมอะไร ไม่รู้เรื่องเลย คิดว่าแบบคนที่เป็นคู่ปรับมาก่อนอ่ะมันจะออกตรงนี้แล้วมาตรงเนี้ยมันไม่ได้มันแปลก มันก็เลยต้องตอบบี อันนี้เป็นแบบการคิดวิเคราะห์แยก โอ แยะ เคเฉลยคือถ้าได้ อ้าวเธอแทงสวนเหรอ ไม่ใช่แหล่งสวน อันนี้จริงๆ อันนี้จริงๆ คือสมัยก่อนอ่ะ คือเราอยู่กับพ่อ เชียร์ลิเวอร์พูลเหรอ ใช่พ่อเชียร์ลิเวอร์พูลและในยุคนั้นอ่ะพ่อก็โตมากับลิเวอร์พูลไง มันจะมียุครุ่งเรืองของลิเวอร์พูลเราก็เลยแบบเฮ้ยเริ่มเชียร์ลิเวอร์พูลตามพ่อแต่ทีเนี้ยตอนนั้นพี่ชายเราไปเรียนโรงเรียนประจำแล้วพอมันกลับมาบ้านอะ มันมากอกหัวเรา มันมาบอกว่าแมนยูเก่งกว่า มันก็เปิดแมนยูให้เราดูในวัน ตอน นั้ นั้น น ช ก็ อบ มี ใครแบ็คแฮม ตอนนั้นชอบพอสโค อ๋อ ใช่ โคสลอ หัวแดง ไก่ทอด มันกด โคสลอโคสลอ พอทีมไม่ค่อยเก่ง มันก็ให้เลิกชอบยังไงก็เลิกไม่ได้ มันรักไปแล้ว อืม เข้าใจความรู้สึ คื ก อแบบ นะตอนเนี้ย จริงๆให้เลิกชอบยังไงก็เลิกไม่ได้ ทำใจ เฮ้ย ยาก หันมามองทางนี้ด้วยอ่ะ มันแมนยู ถ้าเป็นยูทูบเบอร์จีโน่เดอะสแน็คอยากทำอาชีพอะไร ข้อ A K-pop ข้อ B ดาราฮอลลีวูด มันต้องคิดไม่ปกติแน่นอน คนอย่างเงี้ยเป็นเด็กอเมริกา แต่ไม่จริงฮอลลีวูดมันตรงไปมันเดาง่ายไปเคป๊อป เฮ้ยพลอยคิดว่าทรงเขาไม่น่าเต้นได้ เพราะเคป๊อปอะต้องเต้นแรง เต้นแรงแล้วฝึกเต้นเก่งคือเต้นเก่ง ก็เป็น มาก อยากเป็นไง อย่างเงี้ยจะไปได้เหรอ ไม่ได้เหรอ ก็ได้ดิ sorry โอ้เพลงเก่ามาก กันจะปะคิดว่าเขาน่าจะเต้นไม่ได้เขาก็เลยน่าจะไปเอาดีทางการแสดงมากกว่าเฉลยจ้าพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่ม คุณจีโน่จีว้าย แท้แดชอบทางฮอลลีวูดเพราะว่ามันมีความแบบชอบความดิบความแบบเท่ อยากเล่นบทอะไรฮอลลีวูด ๆฟิลแบบอยากบู๊ก็ได้นะอยากบู๊ อยากบู๊เหรอ อยากบู๊ ต่อยเราได้ปะ เอาตรงเนี้ยห โอ้โห ลับๆ ไม่ ได้ ไม่มีความลังเลเลย ไม่มีความ หลั ลั บ ง เล เลย นะ เลย หลับเลยนะ สูบซิก้าในบาร์ รอ อะไรเงี้ยหล่อ เท่ เท่ หล่อ มุมกล้องปังๆอะไรอย่างงี้ ทำไมอะเป็นเคป๊อปแม่ นางเต้นไม่ได้แต่กี้เห็นเต้นหรือยังล่ะ ก็แบบเป็นนักร้องค่อมจังหวะคนแรกไง
ถึงเวลาแล้วตามธรรมเนียมนะคะ ที่คุณจีโน่ต้องเลือกว่าฟิลแฟนกับใครในวันนี้ ถึงเราจะอยู่ด้วยกันแป๊บเดียวก็ตาม บางทีก็ต้องให้โอกาสคนที่อยู่มานานบ้าง กว่าเขาจะรู้ใจได้ขนาดนี้เนี่ย วันนี้สำหรับคนที่ไม่ถูกเลือกจะต้องโดนลงโทษอีกนะคะ ทำอะไรคะ ยังไม่บอกให้จีโน่เลือกก่อน จีโน่จะเลือกมาเป็นฟิลแฟนนั่นก็คือ เลือกมิ้นท์แล้วกันครับ เขารู้ใจผม และที่สำคัญเมื่อกี้เขาอุทิศชีวิตเลยนะ ที่จะปกป้อง ใช่เขาล้มคุกล้มหงาย เขาอยู่ในท่ามกลางสมรภูมิไม่รู้ว่าเขาสนุกหรือว่าเขาอยากเล่นอีกหรือว่าอะไร เขาชอบของเขา ไม่ใช่ เราอะเพื่อผู้ชายเราสู้เสมอจำไว้สาวๆสู้ไว้ เพื่อนอะช่างมันไว้ก่อน เอาผู้ไว้ก่อน เพราะว่ายังไงอะเพื่อนมันก็อยู่กับเรา ผู้ชายก่อน number one แล้วเดี๋ยวเพื่อนค่อยแบบว่ากันนะมึงวันตอนนี้กูอกหักอะไรเงี้ย นี่ก็จะเพิ่งพูดเลยว่าไม่อยากโดนลงโทษเลย แล้วเขาก็พูดตัดไปเลยว่าผมเลือกมีนครับ โดนบ้างอาทิตย์ที่แล้วฉันโดนจนขาฉันจะขวิดแล้ว พูดมาซิว่าการลงโทษคืออะไร เราจะให้ชูดบาทง่ายๆ เอ้าทำไมขวดลงโทษเขาง่ายวะ ง่าย แต่ว่าม าก เราจะต้องทำการจัมป์เพื่อไปชูดบาท โอเค ขอบคุณมากอาที่ที่แล้วโดนลงโทษมา2 EP แล้ว ไม่ทำไมตึงคออ๋อนั่งครับนั่งทับผ้าตัวเอง ขอบคุณสถานที่นะคะพรหมลิขิตแบดมินตันค่ะ มีของให้เล่นเยอะมากค่ะ ขอบคุณที่ให้พวกเรามาเล่นสนุกที่นี่ ใครที่อยากจะมาหาอะไรเล่นนะคะ มาที่นี่เลยมีเยอะมาก ค่ะแล้วก็ขอบคุณพี่จีโน่ที่มาออกรายการ ขอบคุณ ให้ ครั เรา บ ขอบคุณครับ นะะ ขอบคุณครับเราก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมในช่องเดอะสแน็คนะครับในทุกๆ แพลตฟอร์มเลยครับ TikTok Facebook Instagram ทุกๆอย่างเลยครับ ก็ไปติดตามไปดูคอนเทนต์มีเสิร์ฟให้ทุกวันเลยครับ มากดติดตามช่องปักหมูชาแนลกันเยอะๆนะครับ เดี๋ยวจะมีคนสวยๆหล่อๆมาอยู่ในช่องนี้เยอะๆเลย เอ้ยดีมาก อย่าลืม subscribe ช่องปักหมุด Channel แล้วฝากติดตามรายการ Feel Fan ได้ปะ ตานะ เซอร์เซอร์ 1 2 3ปึ๊บ ทั้งวันทั้งวัน เธอต้องอยู่เธอห้ามบ่นเพราะเธอเป็นคนพาฉันมาอยู่ในจุดนี้ ทำมุตะมิดี 1 2ปึ๊บ เฮ้ย มาอีกที เธอดูไว้นะ เพราะเธอทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งต้องมาเจอกับอะไรแบบนี้1 2 1 2 เฮ้ย ปกติเราเล่นกีฬาอะไรไหม ปีนผา อ๋อ หรือเราปีนแป้นบาสไปใส่ไหม ไม่ได้ไม่ได้ขอคะแนนความสงสารสิ สู้ๆนะ เธอจะยอมลดโทษให้เราหรือเปล่า คือ 1 2 3 เนี่ยเฮ้ย ไปกินข้าวแล้ว ได้ยินเข้าแล้ว